คุณเคยรู้สึกไหมว่าเราให้ทุกอย่างไปแล้วแต่สิ่งที่ได้กลับมามันไม่ใช่แล้วเราก็ยังคงอยู่ตรงนั้นทั้งที่รู้ว่าควรเดินออกมาได้ตั้งนานแล้วผ้าที่เปิดได้คือ Eight of Cups 8ถ้วยไพ่ใบนี้คือภาพของคนที่เดินหันหลังให้กับถ้วยทั้ง8ซึ่งถ้วยเหล่านั้นคือสิ่งที่เคยมีความหมายแต่มาถึงจุดที่ต้องเลือกตัวเองแทนที่จะรอความชัดเจนจากคนอื่น มันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันแปลว่าคุณเริ่มฟังเสียงข้างในแล้ว การเดินออกมาไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการยอมรับว่าคุณสมควรได้รับมากกว่านี้